สวัสดีครับพี่น้องประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับในวันนี้ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแถลงข่าวของศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือสบทก.ประจำวันที่6สิงหาคม2568นะครับในส่วนของความมั่นคงครับมีเรื่องที่จะนำเรียนให้ทุกท่านได้ทราบ4เรื่องด้วยกันครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของสถานการณ์ในปัจจุบันครับในห่วงเวลาที่ผ่านมาก็ถือว่าในห่วงเวลาที่ผ่านมานั้นสถานการณ์โดยทั่วไปก็คืออยู่ในสภาพปกตินะครับมีการเสริมที่มั่นทางทหารในพื้นที่บางส่วนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่มีการเสริมกำลังทหารแต่อย่างใดนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาเช่นเดียวกันก็มีการตรวจพบการใช้โดรนเพิ่มมากขึ้นนะครับในสถานการณ์ที่ไทยนั้นเองก็ยังประกาศนะครับไม่ให้มีการบินโดรนทุกๆชนิดทั่วประเทศนะครับโดยทั้งฝ่ายความมั่นคงนี้เองก็ยังดำรงความเข้มงวดในการสกัดกั้นและก็ตรวจตราตรวจสอบนะครับรวมทั้งดำเนินการตามกฎหมายอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นมาตรการที่เราได้ออกไว้นะครับแล้วก็มีผลบังคับใช้จนถึงวันที่15สิงหาคมปีนี้นะครับอีกประเด็นหนึ่งในเรื่องของสถานการณ์นั้นเองก็คืออย่างที่ปรากฏเป็นข่าวเรื่องสถานการณ์บริเวณช่องอานม้านะครับที่ปรากฏว่าฝ่ายกัมพูชาได้พยายามตัดลวดหนามที่ฝ่ายไทยได้วางไว้ตามขอบเขตอธิปไตยของไทยนะครับปัจจุบันนั้นกำลังทหารในพื้นที่ของทั้งสองฝ่ายก็ได้มีการพูดคุยเจรจาเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีการกระทบกระทั่งใดๆสถานการณ์อยู่ในสภาวะปกติครับทางนี้ฝ่ายไทยก็ได้ดำเนินการวางลวดหนามชุดใหม่นะครับทดแทนชุดเดิมที่ถูกตัดไปเรียบร้อยแล้วครับเรื่องที่2ครับก็จะเป็นในเรื่องของการดำเนินการต่อบุคคลที่ถูกจับกุมและเป็นคนต่างด้าวนะครับก็ขอยืนยันให้พี่น้องประชาชนได้เชื่อมั่นและก็มั่นใจนะครับว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นมีความเข้มงวดในการตรวจตราและก็ดำเนินการจับกุมต่อบุคคลต่างด้าวที่เข้าเมืองโดยผิดกฎหมายอย่างต่อเนื่องนะครับโดยที่ผ่านมาก็ได้เห็นการจับกุมที่ดำเนินการแล้วก็ดำเนินคดีไปบ้างแล้วนะครับโดยหลักการการปฏิบัติก็คือว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นได้มีการปฏิบัติการเชิงรุกนะครับในการตรวจค้นขยายผลโดยการสืบสวนสอบสวนขยายผลเกี่ยวกับผู้ที่มีพฤติกรรมนะครับน่าสงสัยหรือคนต่างด้าวที่แฝงตัวเข้ามานะครับเพื่อเป็นข้อมูลด้านความมั่นคงแล้วก็ได้ประสานกับหน่วยงานด้านความมั่นคงต่างๆนะครับโดยแจ้งเบาะแสหรือแจ้งรายละเอียดต่างๆให้ทางหน่วยงานความมั่นคงได้รับทราบด้วยเช่นเดียวกันเป็นการลักษณะของแชร์ข้อมูลนะครับเพื่อเป็นการป้องกันป้องปรามนะครับการขยายใช้ข่าวหรือการรายงานข่าวที่อาจจะบิดเบือนแล้วก็ที่มีผลทางด้านความมั่นคงนะครับซึ่งทางนี้เนี่ยหากมีการตรวจสอบแล้วนะครับแล้วก็ทางฝ่ายความมั่นคงนั้นพิสูจน์ทราบแล้วว่าไม่มีประเด็นใดๆที่น่าเป็นห่วงนะครับบุคคลต้องสงสัยนั้นนะครับก็จะถูกผลักดันออกนอกประเทศแล้วก็ขึ้นทะเบียนไว้ตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองพุทธศักราช 2522 นะครับแล้วก็ถ้าหากตรวจพบว่าบุคคลนั้นนอกเหนือจากการเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายแล้วมีการกระทำผิดกฎหมายในเรื่องอื่นๆนะครับก็จะดำเนินการตามคดีข้อกฎหมายต่างๆของไทยที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมอีกด้วยครับประเด็นที่3ก็คือในเรื่องของการใช้โดรนในห่วงเวลาที่ผ่านมาอย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วว่าได้ตรวจพบการใช้โดรนเพิ่มมากขึ้นนะครับทั้งนี้อยากจะขอเน้นย้ำนะครับว่าประเทศไทยยังไม่อนุญาตให้มีการบินโดรนทุกชนิดทุกประเภททั่วประเทศนะครับจนถึงวันที่15สิงหาคม2568ตามประกาศของสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยที่ลงวันที่30กรกฎาคม2568ที่ผ่านมาครับอย่างไรก็ตามครับในวันนี้นะครับในที่ประชุมของสบทก.ก็ได้มีการพูดคุยเรื่องการผ่อนปรนการบินโดรนเกษตรนะครับในบางพื้นที่ภายหลังวันที่15สิงหาคม2568นะครับด้วยเห็นพ้องว่าพี่น้องเกษตรกรนั้นมีความจำเป็นแล้วก็เดือดร้อนที่จะจำเป็นต้องใช้โดรนเพื่อการเกษตรนะครับโดยประเด็นสำคัญในการหารือก็คือว่าโดรนเกษตรนั้นๆที่จะทำการบินเนี่ยจะต้องผ่านการขึ้นทะเบียนผู้บังคับหรือผู้ควบคุมอากาศยานนั่นแหละครับแล้วก็มีการลงทะเบียนโดรนนั้นๆอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับผ่านระบบ UAS Portal ของสำนักงานการบินพลเรือนนะครับโดยการบินนั้นสามารถบินได้เฉพาะในเวลากลางวันก็คือตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาหรือ 6 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็น 18 นาฬิกานั่นเองครับ
การลงทะเบียนนะครับอย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วก็คือจะต้องลงทะเบียนผ่าน UAS Portal นะครับของสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายในการลงทะเบียนครับอันนี้ก็อยากจะแจ้งให้ทางพี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรได้รับทราบทั่วหน้ากันนะครับว่าเราได้มีการพูดคุยหารือกันในเรื่องของการผ่อนปรนมาตรการการบินโดรนเกษตรนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเน้นย้ำนะครับว่าจะต้องภายหลังวันที่15 สิงหาคม 2568 ซึ่งเราจะออกมาเป็นประกาศให้พี่น้องประชาชนได้ทราบต่อไปครับขอเน้นย้ำอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าปัจจุบันตามข้อกฎหมายนั้นผู้ซื้อโดรนนะครับหรือผู้ซื้อตัว UAV ทั้งหลายที่มีจำหน่ายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับมีหน้าที่ที่จะต้องลงทะเบียนนะครับณจุดขายครับก็คล้ายๆกับการซื้อซิมโทรศัพท์มือถือนั่นเองครับอันนี้ยังเป็นมาตรการที่เรายังดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับสุดท้ายในส่วนของความมั่นคงก็คือเรื่องของการประชุม GBC ความคืบหน้าต่างๆครับก็เมื่อคืนนี้คณะเลขานุการ GBC ของทั้งสองฝ่ายก็ได้ประชุมเจรจาหารือกันจนถึงเวลาเที่ยงคืน 15 ของเช้าวันนี้เลยทีเดียวนะครับเนื่องจากว่าทางฝ่ายกัมพูชาทางเลขาฝ่ายกัมพูชา GBC นั้นไม่สามารถตัดสินใจตกลงใจได้ในบางหัวข้อก็เลยต้องส่งเรื่องต่างๆเหล่านี้กลับไปให้พนมเปญพิจารณาก่อนนะครับจนทำให้เกิดความล่าช้าในการตกลงใจจนกระทั่งเมื่อเช้านี้ครับเป็นข่าวดีที่ว่าทั้งสองฝ่ายก็สามารถสรุปข้อตกลงได้นะครับแล้วก็ปัจจุบันนั้นก็อยู่ระหว่างการเตรียมเอกสารให้ประธานของทั้งสองฝ่ายพิจารณาครับอันนี้ขอเน้นย้ำว่าเป็นข้อตกลงระหว่างฝ่ายเลขาร่วมนะครับยังไม่ถือว่าเป็นข้อตกลงสุดท้ายของการประชุมนี้นะครับโดยฝ่ายไทยเองเนี่ยก็จะนำเรื่องที่ได้สรุปข้อตกลงของกับฝ่ายเลขาระหว่างฝ่ายเลขาด้วยกันนะครับจะนำมาส่งมาให้ทางประธานนะครับอย่างที่ผมบอกไปพิจารณาก่อนแล้วก็จะนำเสนอเข้าที่ประชุมของสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับในช่วงบ่ายวันนี้ซึ่งการประชุมดังกล่าวเนี่ยจะจัดร่วมกับการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.วาระพิเศษด้วยนะครับเพื่อให้ความเห็นชอบต่อไปนะครับก่อนที่ประธานฝ่ายไทยนั้นจะเดินทางไปประชุม GBC ในวันพรุ่งนี้ที่ประเทศมาเลเซียครับอันนี้ก็ถือบ่งบอกให้เห็นถึงระเบียบหรือระบบต่างๆครับกลไกของการทำงานของเรานะครับว่าการตัดสินใจตกลงใจแล้วเนี่ยจะต้องผ่านขั้นผ่านตอนที่ถูกต้องตามกฎหมายอย่างไรบ้างก็คือผ่านไปทางสภาความมั่นคงแห่งชาติแล้วก็ครม.เพื่ออนุมัติกรอบก่อนที่จะเอานำไปสรุปหารือในเวที GBC จริงในวันที่7 สิงหาคมคือในวันพรุ่งนี้ต่อไปนะครับก็ที่ผ่านมาครับก็อยากจะแจ้งในเรื่องของข่าวดีๆของเรานะครับทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมรวมทั้งผู้บัญชาการฐานสูงสุดนั้นก็ได้ติดต่อโดยตรงไปยังคณะเลขานุการ GBC ฝ่ายไทยนะครับเพื่อติดตามความคืบหน้าในการเจรจาพร้อมทั้งได้ส่งกำลังใจแล้วก็ชื่นชมในการทำงานอย่างหนักถึงวินาทีสุดท้ายของทีม Thailand ของเรานะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการเจรจาเพื่อบรรลุและปกป้องผลประโยชน์ของไทยครับซึ่งเรื่องนี้นี่นะครับทางทีมโฆษกของสบทก.ก็คือตัวผมเองเนี่ยก็จะเดินทางไปในพื้นที่ไปยังประเทศมาเลเซียเพื่อร่วมประชุมในเวที GBC แล้วก็จะรายงานให้ทางพี่น้องประชาชนได้ทราบต่อเนื่องต่อไปด้วยนะครับนะครับก็ในส่วนของความมั่นคงมีเพียงเท่านี้จะขออนุญาตส่งต่อให้ทางฝ่ายต่างประเทศครับค่ะขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้นะคะประเด็นด้านการต่างประเทศนะคะจะมี2เรื่องที่จะนำเรียนทุกท่านทราบนะคะเรื่องแรกนะคะเป็นเรื่องของการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมเฉลยศึกของผู้แทนคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศ ICRC นะคะเมื่อวานนี้กองทัพบกและกระทรวงการต่างประเทศได้นำคณะเจ้าหน้าที่สำนักงานภูมิภาคนะคะของคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศ ICRC เข้าเยี่ยมเฉลยศึกชาวกัมพูชาที่อยู่ระหว่างควบคุมตัว18นายนะคะซึ่งขอย้ำว่าเป็นข้อที่เริ่มของฝ่ายไทยเองนะคะเพื่อแสดงถึงความโปร่งใสในการดำเนินการและการปฏิบัติตามหลักมนุษยธรรมและหลักปฏิบัติของ ICRC ของฝ่ายไทยนะคะตามกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างครบถ้วนและเคร่งครัดขอเรียนว่าสำหรับการดำเนินการต่อไปนะคะในขั้นตอนต่อไปกระทรวงการต่างประเทศทั้งที่กรุงเทพและผ่านคณะผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครเจนีวานะคะจะดำเนินการเชิงรุก
เพื่อประสานงานกับทั้งสำนักงานภูมิภาคในประเทศไทยและสำนักงานใหญ่ของ ICRC ที่นครเจนีวาอย่างใกล้ชิดต่อไปและพร้อมให้ความร่วมมือให้ข้อมูลชี้แจงเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับการดำเนินการของฝ่ายไทยในเรื่องนี้ต่อไปสำหรับเรื่องที่2ของวันนี้นะคะเป็นเรื่องการจัดการประชุมออนไลน์กับเอกอัครราชทูตและกงสุลใหญ่ของไทยทั่วโลกนะคะในวันพรุ่งนี้วันที่7 สิงหาคม 2568นะคะกระทรวงการต่างประเทศจะมีประชุมออนไลน์กับเอกอัครราชทูตเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรและกงสุลใหญ่ของไทยทั่วโลกเพื่อย้ำการดำเนินการเชิงรุกของทีมประเทศไทยและขอโทษนะในการเดินหน้าชี้แจงข้อเท็จจริงที่เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์และพิสูจน์ได้เพื่อป้องกันไม่ให้รัฐบาลและสื่อมวลชนต่างประเทศตลอดจนประชาคมโลกเข้าใจผิดจากการเผยแพร่ข้อมูลเท็จและข้อมูลบิดเบือนอย่างเป็นระบบของฝ่ายกัมพูชานะคะที่มีออกมาอย่างแพร่หลายอย่างมากจนถึงปัจจุบันทั้งนี้นะคะเป็นการดำเนินการอย่างต่อเนื่องในการชี้แจงข้อเท็จจริงของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาและยืนยันจุดยืนของไทยให้ประชาคมโลกให้นานาประเทศนะคะได้รับทราบต่อเนื่องจากการเข้าร่วมกิจกรรมเสวนาที่สมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศนะคะ FCCT ในประเทศไทยและการจัดการบรรยายสรุปแก่คณะทูตและผู้แทนองค์การระหว่างประเทศประจำประเทศไทยเมื่อวันที่ 4 สิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งสำหรับท่านที่ติดตามเรื่องอยู่นะคะติดตามสถานการณ์อยู่และมีความสนใจด้านการต่างประเทศและสนใจในเรื่องของการดำเนินการของฝ่ายไทยในกรอบพหุภาคีนะคะขอแนะนำให้ไปอ่านคำกล่าวของท่านอธิบดีกรมองค์การระหว่างประเทศนะคะที่ชี้แจงต่อคณะทูตเมื่อวันที่4นะคะซึ่งท่านสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของกระทรวงการต่างประเทศที่ปรากฏอยู่บนจอนะคะมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษให้ท่านติดตามและอ่านในรายละเอียดค่ะในส่วนของการประชุมออนไลน์ของพรุ่งนี้นะคะท่านทูตท่านกงสุลใหญ่และข้าราชการของเราที่ประจำอยู่ในทุกมุมโลกนะคะจะได้รับทราบข้อมูลล่าสุดเพื่อจะไปทำความเข้าใจกับรัฐบาลและองค์การระหว่างประเทศตามที่รับผิดชอบตลอดจนสื่อมวลชนท้องถิ่นด้วยนะคะและภาคส่วนอื่นๆที่กำลังติดตามเรื่องนี้อยู่เพื่อเน้นหลักการของไทยที่ต้องการยุติความขัดแย้งโดยสันติวิธีนะคะและกลับสู่การเจรจากับกัมพูชาบนพื้นฐานของความจริงใจและความสุจริตใจสุดท้ายนี้นะคะสำหรับทุกท่านที่กำลังติดตามสถานการณ์อยู่อาจรู้สึกว่าในช่วงเวลานี้การเผยแพร่ข่าวปลอมข่าวบิดเบือนจากฝ่ายกัมพูชาและการใส่ร้ายฝ่ายไทยนะคะซึ่งถึงขั้นการแต่งนิยายทีเดียวมีความถี่มากขึ้นเป็นพิเศษในช่วงเวลานี้ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ทีมไทยแลนด์อยู่ที่มาเลเซียนะคะกำลังเจรจาในกรอบ GPC อยู่ขอเรียนว่าฝ่ายไทยเชื่อมั่นว่าการรักษาบรรยากาศที่ดีโดยไม่ใส่ร้ายอีกฝ่ายหนึ่งนะคะจะเป็นส่วนสำคัญที่จะลดความตึงเครียดระหว่างสองประเทศนะคะเพื่อประโยชน์ของประชาชนของทั้งสองฝ่ายจริงๆแล้วนะคะไม่ใช่ประโยชน์ของฝ่ายรัฐบาลอย่างเดียวนะคะบรรยากาศที่จะเอื้อต่อการเจรจาในกรอบการประชุม GPC มีความสำคัญมากนะคะซึ่งจะยกระดับขึ้นเป็นระดับรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมในวันพรุ่งนี้นะคะซึ่งขอให้ทุกท่านทั้งที่อยู่ที่มาเลเซียแล้วนะคะแล้วก็ทีมงานที่จะเดินทางไปพร้อมกับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมประสบความสำเร็จในภารกิจนี้นะคะขอบคุณมากค่ะครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะนำเรียนให้ทางพี่น้องประชาชนได้รับทราบก็คือสืบเนื่องมาจากข้อกังวลข้อห่วงใยของพี่น้องประชาชนในหลายภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาในเรื่องของมาตรการเยียวยาการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับในวันนี้ครับเรามีผู้แทนของทีมโฆษกรัฐบาลนะครับจะมาช่วยชี้แจงนะครับเรื่องของมาตรการเยียวยาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งเป็นมติของ
ที่ประชุมครม.เมื่อวานนี้นะครับวันนี้ก็คือคุณศศิการวัฒนจันทร์รองโฆษกของรัฐบาลจะมาช่วยชี้แจงในเรื่องของมาตรการเยียวยาในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับขอเรียนเชิญครับสวัสดีค่ะดิฉันศศิการวัฒนจันทร์นะคะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะรัฐบาลไทยได้ให้ความสำคัญกับทุกชีวิตค่ะที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะและขอยืนยันว่าการเยียวยาทุกอย่างจะเป็นไปอย่างรอบด้านครบทุกมิติมีมาตรฐานและให้เกียรติผู้เสียสละอย่างสูงสุดค่ะที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะคะได้มีมติเห็นชอบหลักเกณฑ์และกรอบอัตราการเยียวยาตามข้อเสนอของสภาความมั่นคงแห่งชาติโดยอ้างอิงจากข้อมูลสถิติรายได้ประชาชาติและอัตราค่าจ้างขั้นต่ำในพื้นที่ชายแดนค่ะทั้งนี้เพื่อสะท้อนมูลค่าความเสียหายและความสูญเสียที่เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมค่ะนี่ก็เป็นอีกก้อนหนึ่งนะคะซึ่งเป็นส่วนเพิ่มเติมขึ้นมาจากกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยซึ่งได้มีการอนุมัติและดำเนินการไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐค่ะเช่นทหารตำรวจและเจ้าหน้าที่แนวหน้าหากถึงแก่ชีวิตหรือทุพพลภาพนะคะก็จะได้รับเงินเยียวยารวม10ล้านบาทต่อรายค่ะและ8ล้านบาทต่อรายสำหรับพลเรือนนะคะในส่วนที่มากกว่าของเจ้าหน้าที่รัฐพี่ๆทหารและตำรวจก็คือค่าเสี่ยงภัยค่ะกรณีที่บาดเจ็บสาหัสนะคะเจ้าหน้าที่รัฐจะได้รับ1ล้านบาทและพลเรือน800,000 บาทค่ะในกรณีบาดเจ็บมากเจ้าหน้าที่รัฐจะได้รับ500,000 บาทพลเรือน400,000 บาทค่ะนอกจากนี้นะคะคณะรัฐมนตรียังได้มีมติอนุมัติกรอบงบประมาณเบื้องต้นจำนวน 404.6 ล้านบาทโดยใช้ทั้งกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยตามระเบียบของสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะและงบกลางเพื่อเยียวยาความเสียหายในครั้งนี้ค่ะซึ่งในส่วนของระเบียบปกตินะคะเราได้เริ่มดำเนินการเพื่อการจ่ายเงินไปแล้วค่ะแต่ในส่วนเพิ่มเติมที่ครม.เพิ่งอนุมัติมานะคะก็จะทำให้เร็วที่สุดและในกรณีสำหรับบางเคสที่ไม่ได้รวมอยู่ในหลักเกณฑ์รัฐบาลกำลังพิจารณาความช่วยเหลืออย่างเร็วที่สุดเช่นกันค่ะทั้งนี้นะคะรัฐบาลยังมอบหมายให้หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องค่ะเร่งสำรวจและประเมินความเสียหายด้านทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่เพื่อดำเนินการช่วยเหลือตามลำดับขั้นตอนอย่างเร็วที่สุดค่ะและนี่ก็คือมาตรการที่สะท้อนเจตนารมณ์ของรัฐบาลในการดูแลประชาชนและเจ้าหน้าที่ทุกๆคนอย่างเท่าเทียมค่ะด้วยความรับผิดชอบสูงสุดต่อทุกผลกระทบที่เกิดขึ้นค่ะขอบคุณค่ะครับขอบคุณคุณศศิการนะครับในช่วงนี้ก็จะเป็นการแปลเพื่อให้พี่น้องสื่อมวลชนต่างชาตินะครับได้เข้าใจในเรื่องของผลการประชุมของสบทกในห่วงเวลาที่ผ่านมาครับ So good afternoon to members of the media and the public regarding the outcomes of the Ad Hoc Centre for Thailand Cambodia Border Situation this morning. We have the following to brief you. Firstly, the current situation along the Thai-Cambodian border. In general, the situation remains normal. Some military fortifications have been reinforced, but there has been no additional deployment of troops. There has been an increase in drone activity in the areas recently, despite the fact that Thailand has not permitted any type of drone flights across the country. Security forces continue to enforce strict measures to intercept, investigate and take legal action as needed. Another issue concerning the security situation was on the Anma Pass, following the report that the Cambodian soldiers attempted to cut barbed wire placed by the Thai side in the Thai territory. The two sides have since held discussions with no clashes. Clear clarifications and understanding were made.The situation has now returned to normal. The Thai side has now replaced the cut barbed wire with new installations. Second point was on the action regarding arrested individuals and foreign nationals enter the kingdom illegally. We reaffirm and reassure the public that the police remain strict in enforcing immigration laws, particularly regarding the arrest and prosecution of illegal entrants.There have already been arrests and legal proceedings taking place. The standard procedure involves proactive police operations to search, investigate and gather intelligence on individuals exhibiting suspicious behavior. This investigation will provide necessary information which will be used to support national security and coordinated with other Thai security agencies. In addition to that, if
after the investigation, there's no suspicion, the individual will be deported and registered in accordance with the Immigration Act, Buddha's Era 2522, that will coincide with the year of 1979. And if other legal violations are found, further legal proceedings and action under relevant Thai laws will be taken upon those individuals. Thirdly, on the drone usage in the recent period, we emphasize again that all types of drone flights remain prohibited nationwide until August 15, 2025, as per the announcement by the Civil Aviation Authority of Thailand, dated July 30, 2025. However, discussions are now underway regarding potential relaxation of this ban for agricultural drones in certain areas after August 15th due to the needs of farmers. Key conditions would include agricultural drones must be properly registered along with operator registration in compliance with the law. Second point was on the registration must be done through the UAS portal and is free of charge. And third point was flights are only permitted during the daytime. That will be 6 a.m. in the morning to 6 p.m. We would also like to emphasize that all sales of drones must be registered to the relevant authorities at the point of sale. Fourthly, and my last point on the security aspect would be the GBC meeting. Last night, the secretariats of both sides of the General Border Committee held talks until midnight 15. So that would be like midnight 15 this morning. This was due to the fact that the Cambodian GBC Secretariat was unable to finalize to Phnom Penh for further consideration. As of this morning, both sides have reached an agreement at the Secretariat level, and documents are currently being prepared for review by heads of the GBC delegations of both sides. Thailand will present the finalized agreement from the GBC Secretariat to the National Security Council meeting this afternoon, held jointly with a special session of the Cabinet for approval. Following this, the Thai chairman will travel to Malaysia tomorrow to attend the official GBC meeting. In recent days, the Deputy Minister of Defense and the Chief of Defense Force have been in direct contact with the Thai GBC Secretariat to follow up on negotiation process. They have also expressed appreciation and encouragement to Team Thailand for their tireless efforts up to the final moments, wishing them success in negotiations to safeguard Thailand's interests and sovereignty. So that's all I have on the security aspect, and I'll pass the floor to the foreign affairs aspect. Thank you very much, and good afternoon to our international friends tuning in today to the Ad Hoc Centre press briefing. On the foreign affairs side, there are two topics to bring to your attention today. The first topic regards the field visit to detained Cambodian soldiers by the International Committee of the Red Cross, or ICRC. Yesterday, the 5th of August, the Royal Thai Army, together with the Ministry of Foreign Affairs, facilitated a visit by the regional office of the International Committee of the Red Cross to meet with the 18 Cambodian prisoners of war currently being held by the Thai authorities. The visit was initiated by Thailand and reflects our commitment to transparency and reaffirms that our treatment of the Cambodian soldiers are in accordance with ICRC's standards and practices and international humanitarian law fully and strictly. Going forward, the Ministry of Foreign Affairs here in Bangkok and our mission to the United Nations in Geneva, led by our ambassador, permanent representative there, stand ready to engage proactively and to continue to coordinate closely with the ICRC's regional office here in Bangkok and head office in Geneva on further cooperation and additional information on the group and our continued compliance with international humanitarian standards, norms, and practices as required. The second topic for today regards the international outreach and an upcoming online meeting with Thai ambassadors, consuls general, and permanent mission representatives.
As detailed at the previous briefing on Monday, the 4th of August, the Ad Hoc Centre joined a panel discussion at the Foreign Correspondents Club of Thailand, FCCT, right here in Bangkok, while the Ministry of Foreign Affairs held a follow-up briefing on the Thailand-Cambodia border situation for the diplomatic corps and representatives of international organizations stationed here in Thailand in order to provide factual updates on the situation and make Thailand's positions on various issues regarding the current border tensions known and understood internationally. For those interested in what was briefed to the diplomatic corps as it relates specifically to actions taken by Thailand in the various international forums, please feel free to have a look at the intervention given by our Director General of International Organizations Department at the Ministry of Foreign Affairs, which has been posted on our dedicated page for the current border tensions on our MFA website as shown on screen. In any event, to keep this momentum going, tomorrow, the 7th of August, the Ministry will hold an online meeting with Thai ambassadors and consuls general from our embassies, permanent missions, and consulates general around the world. This meeting will emphasize the role of Team Thailand to proactively present the international community with clear, evidence-based facts to prevent misunderstanding by foreign governments, international media, and the wider global community, especially in light of the widespread and systematic disinformation campaign currently being conducted by the Cambodian side that continues even now. This is a session where our ambassadors, consuls general, and diplomats stationed all over the world will be kept up to speed on the latest developments so that they can continue to effectively engage with governments and international organizations for which they are responsible. This also applies to local media and other interested sectors in touch with our embassies currently in order to emphasize to the international community Thailand's principled position in resolving the border issue with Cambodia through peaceful means using existing bilateral mechanisms with sincerity and in good faith. Final remarks. For those currently following the situation closely, you may have noted an uptick in the fake news and distorted information being disseminated by the Cambodian side, which are now actually becoming as imaginative as they are absurd and aimed, however unsuccessfully, at discrediting Thailand. I might add that this uptick so happens to be coinciding with the current negotiations ongoing within the GBC framework. On our part, let me underline that Thailand strongly believes that maintaining a positive atmosphere without resorting to disinformation will be key to reducing tensions between our two governments for the benefit of Thais and Cambodians alike. It is also key to supporting an atmosphere for constructive dialogue, most immediately for the GBC currently ongoing, where the defense minister level meeting is taking place tomorrow. On that note, and to add to the words of encouragement passed to our team on the ground, let me continue to wish for the successful conclusions, constructive negotiations, both to our teams on the ground and those traveling there. We send you every encouragement to complete your mission successfully. Thank you very much. And in recent days, there have been public concerns regarding the compensation measures to the affected victims, be they civilians or the government officials. So today I have good news that yesterday the cabinet has approved the compensation measures to help these affected victims. And today we have the deputy spokesperson from the government, Ms. Sasikan Wattanajan, to give you the clarification and elaborate on the compensation measures. Thank you. Good afternoon, all international friends. I'm Sasikan Wattanajan, the deputy government spokesperson. The Royal Thai government places the highest importance on every life affected by the situation along Thai-Cambodian border, and reaffirms that all compensation and support will be delivered comprehensively in line with national standards and with the honor for those who have made sacrifices. The Thai cabinet has approved yesterday a comprehensive compensation framework for those affected by the situation. Under this framework, the government officers who have either lost their life or become permanently disabled in the line of duty will receive 10 million baht each,
Meanwhile, members of the public in the same category will receive 8 million baht. In addition, for those who sustain serious injuries, the government will provide 1 million baht for officials and 800,000 baht for members of the public. Where injuries are considered moderate, compensation will be 500,000 and 400,000 baht respectively. And to support this policy, the Cabinet has approved an initial budget for 404.6 million baht, drawn from both the Central Emergency Fund and the National Disaster Relief Fund. Actually, we have already begun providing support under the existing regulations. As for the additional compensation recently approved by the Thai Cabinet, we will proceed as quickly as possible. And for those who are not currently covered under existing criteria, we are actively reviewing their cases and we do our best to reach a decision without any delay. In addition, all relevant agencies have been instructed to carry out damage assessments, particularly regarding property losses, and to move forward with further assistance. This actually reflects the government's ongoing commitment to fairness, responsibility, and respect for every individual affected by this situation. We will continue to ensure that the support is provided promptly and with dignity. Thank you very much. And now back to the Ad Hoc Centre spokesperson. Thank you very much to Ms. Sasikan, the Deputy Spokesperson of the Government. ครับแล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการสรุปการแถลงข่าวของสบทก.ประจำวันที่ 6 สิงหาคมในวันนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับอย่างที่เราได้เน้นย้ำทุกๆวันครับทุกๆครั้งที่เรามีการแถลงข่าวก็คือให้ติดตามในเรื่องของ Facebook Page ของเรานะครับใช้ชื่อว่าศูนย์เฉพาะกิจชายแดนไทยกัมพูชาทีมไทยแลนด์นะครับอันนี้ก็จะเป็นการนำเสนอข้อมูลข่าวสารข้อเท็จจริงต่างๆนะครับให้ทางพี่น้องประชาชนได้ติดตามอย่างต่อเนื่องครับรวมถึงการประชุม GBC ในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับก็จะมีการนำข้อมูลต่างๆเหล่านี้มาอัปเดตให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบทาง Facebook Page ดังกล่าวนี้ด้วยครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ